오늘이 부활절이죠. วันนี้นะคะเป็นวันแห่งการฟื้นคืนพระชน 부활이 뭡니까? การฟื้นคืนพระชนคืออะไร 부활이요. 창조의 창조. คือการทรงสร้าง 내가 부활을 믿는다는 건 하나님의 창조의 능력을 믿는 거예요. การที่เราเชื่อในการฟื้นคืนพระชนแปลว่าเราเชื่อในฤทธานุภาพของการทรงสร้าง 창조가 แล้ว 뭡니까? การทรงสร้างคืออะไร 우리 아침에 맨이 기도했잖아요. เมื่อเช้านะคะแมนเป็นตัวแทนอธิษฐานได้อธิษฐานไปแล้ว 창조가 뭐냐? 무에서 유가 되는 거예요. การทรงสร้างคือการสร้างจากที่ไม่มีสิ่งใดเลยให้มามีอยู่ 그러니까 내가 부활을 믿는다는 건 내게 창조의 능력이 임한 거예요. การที่เราเชื่อค่ะในการเป็นขึ้นมาจากความตายหรือการฟื้นคืนพระชนแปลว่าเราเชื่อในฤทธานุภาพของการทรงสร้าง 그래서 세상의 사람들은 부활을 안 믿으니까 창조의 능력이 임할 수가 없어요. และเพราะว่าผู้คนในโลกเขาไม่ได้เชื่อในการฟื้นคืนพระชนค่ะเพราะแบบนี้ฤทธานุภาพของการทรงสร้างถึงไม่ได้อยู่ร่วมกับเขา 세상 사람들은 부활에 관심이 없잖아요. ผู้คนในโลกไม่ได้มีความสนใจเกี่ยวกับการฟื้นคืนพระชน 부활을 모르잖아요. แล้วพวกเขาก็ไม่รู้เกี่ยวกับการฟื้นคืนพระชน 반대로 그럼 우리는 진짜 부활을 믿으면 แต่กลับกันค่ะถ้าพวกเราเนี่ยเชื่อในเรื่องของการฟื้นคืนพระชนจริง 그 증거가 내게 창조의 능력이 나타나는 거예요. ๆ หลักฐานที่จะยืนยันสิ่งนี้คือการที่ฤทธานุภาพของการทรงสร้างของพระเจ้าจะสำแดงออกมาผ่านทางเรา 그 창조의 능력이 나타나는 게 우리에게 영생이 소망으로 비춰지는 거예요. แล้วการที่เรามีความหวังของการทรงสร้างแล้วค่ะแสงสว่างแห่งชีวิตนิรันดร์ก็จะสำแดงออกมาผ่านทางเรา 반대로 영생이 없는 사람에겐 แต่กลับกันคนที่ไม่มีชีวิตนิรันดร์ 영벌이 있을 수밖에 없어요. เขาจะต้องรับโทษนิรันดร์อย่างไม่มีทางเลี่ยงใด 그러니까 세상 사람들은 당연히 두려워해야 되는 거예요. แล้วเพราะแบบนี้ผู้คนในโลกเขาถึงจะต้องอยู่ในความหวาดกลัว 그래서 우리에게요. แต่สำหรับเรา 부활의 소망이 있다. เรามีความหวังในการที่เราจะเป็นขึ้นมาจากความตาย 이 땅의 한계를 뭘로 뛰어넘는 거냐? อะไรคือสิ่งที่จะนำเราก้าวข้ามข้อจำกัดในโลกนี้ 그러니까 부활의 증거인 영원으로 우리가 이 땅의 한계를 뛰어넘는 거예요. ก็คือการที่เรามีความหวังในการเป็นขึ้นมาจากความตายมีความหวังในชีวิตนิรันดร์มีความหวังในสิ่งที่เป็นนิรันดร์ค่ะสิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่จะทำให้เราก้าวข้ามลิมิตของโลกได้ 우리에게요 부활은요 생명인데 어떤 생명이냐? 참 생명이에요. 참 การฟื้นคืน 생명. พระชนคืออะไรคือชีวิตค่ะแต่เป็นชีวิตแบบไหนเป็นชีวิตแท้ 예수님이 나를 믿는 자는 죽어도 살겠고 พระเยซูบอกแล้วผู้ที่เชื่อเราแม้เขาตายพระองค์ก็จะทำให้มีชีวิต 살아서 믿는 자는 무릇 죽음을 보지 못하리라. แล้วคนที่มีชีวิตอยู่ค่ะเขาจะมองไม่เห็นถึงความตายเลย 죽음을 보지 아니하리라 หรือ 그러셨다니까요. เขาจะมองไม่เห็นถึงความตายค่ะ 부활은 생명이에요, 생명. เพราะอะไรเพราะการเป็นขึ้นมาจากความตายคือชีวิต 어떤 생명? เป็นชีวิตแบบไหน 그 안에 있는 생명이에요. เป็นชีวิตที่มี 그리스도 อ 안에 ยู่ใน 있는 생명. พระคริสต์นั่นเอง 생명만 치워 우리 다. นั้นพวกเราเนี่ยมีชีวิต 근데 나와 여러분들의 생명 가지고는 แต่ชีวิตที่พวกเรามี 부활의 능력이 안 나타나니까요. ไม่สามารถสำแดงถึงฤทธานุภาพของการเป็นขึ้นมาจากความตายได้ 오직 참 생명 되시는 그 생명으로만 มีเพียงแค่ชีวิตแท้ชีวิตของพระเยซูคริสต์พระองค์เดียวเท่านั้น 부활의 증거가 나타나는 ที่ 거예요. จะสามารถสำแดงหลักฐานของการเป็นขึ้นมาจากความตายได้ 그 생명, 그 길, 그 진리. ชีวิตนั้นค่ะทางนั้นค่ะความจริงนั้นคือพระองค์ 그래서 여러분 우리가요. ฉะนั้นพวกเรา 여러분들의 수준을 여러분들이 점검을 해봐야 ขอ 돼요. ให้เราตรวจสอบนะคะถึงระดับของเรา 여러분 세상의 수준은요. 아주 기본적인 수준이 뭐냐? ระดับของโลกค่ะระดับทั่วไปในโลกเนี่ยคืออะไร 빈부. คือความยากจนและความร่ำรวย 잘 사냐 못 사느냐. 이게 กินดีอยู่ดีไหม 기준이에요. เนี่ยคือมาตรฐานของโลก 이게 수준인 거예요. 수준. สิ่งนี้กลายเป็นระดับ 그 우리의 수준은 แต่ระดับของเราล่ะ 행사의 수준이 돼야 ต้อง 돼요. เป็นระดับของการมีชีวิตและความตาย 정말 진짜 수준은 어떤 수준이냐? ระดับที่แท้จริงคือระดับแบบไหน 사후의 수준이 돼야 คือ 된다고. ระดับของหลังจากความตาย 이거 같겠어요? เราคิดว่ามันเหมือนกันไหม 빈부가 기준이 되는 수준이냐? มาตรฐานที่อยู่ในเรื่องของความยากจนและความร่ำรวย 생사가 사후가 기준이 되는 수준이냐? 다르지요. กับระดับของการพูดถึงชีวิตและความตายและระดับของหลังจากความตาย เราคิดว่าเหมือนกันไหม 빈부가 기준되면 결국 한계를 느끼는 삶이에요. ถ้าเรามีระดับหรือมีความรวยและความยากจนเป็นมาตรฐานท้ายที่สุดชีวิตของเรานั้นจะจบลงที่การมีข้อจำกัด
그러니까 생사 사후가 기준이 되는 수준이 되면 แต่ถ้าเราอยู่ในระดับของการที่มีชีวิตความตายและชีวิตหลังความตายเป็นมาตรฐาน 영원한 수준이 되는 เราจะอยู่ 거지요. ในระดับอันเป็นนิรันดร์ 근데 우리가 이 부활이 창조요 생명이라는 사실을 어떻게 해야 되는 거예요? 믿어야 되는 거예요, ฉะนั้น 믿어야. ในเรื่องของการเป็นขึ้นมาจากความตายว่าเป็นการทรงสร้างว่าเป็นชีวิตเราจะต้องทำยังไงกับสิ่งเหล่านี้เราจะต้องเชื่อ 근데 여러분들이 진짜 이 믿음이 있든 없든 중요한 게 뭐냐면 믿음의 자리에 있는 것만 해도 감사한 거예요. ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญสำหรับเราค่ะถึงแม้ว่าเราจะมีความเชื่อหรือไม่มีก็ตาม แต่สิ่งที่สำคัญนั้นคือเรามาอยู่ในที่ที่มีความเชื่อได้นี่แหละคือเรื่องที่เราต้องขอบคุณพระเจ้า 왜냐 여러분 이 부활과 창조와 참 생명을 믿는 거는요 เพราะอะไรเพราะการที่เราเชื่อในการเป็นขึ้นมาจากความตายการทรงสร้างชีวิตแท้การที่เราเชื่อ 가장 힘들든지 가장 쉬운 거예요. ถ้าบอกว่ามันเป็นเรื่องยากก็ยากที่สุด แต่ให้มันเป็นเรื่องง่ายก็ง่ายที่สุดเช่นกัน 어렵기도 하고 쉽기도 야, 하고 이게 ง่าย 아니라니까. ไม่ใช่ว่ายากด้วยแล้วก็ง่ายด้วยไม่ใช่แบบนั้น 어렵기로 따지면 이것만큼 어려운 게 어디 있어요? ถ้าวัดตามความยากจะมีเรื่องไหนที่ยากกว่าเรื่องนี้ 부활이 여러분 설명으로 됩니까? ในเรื่องของการที่พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายมันอธิบายออกมาได้เหรอ 이해로 됩니까? หรือว่าเราเข้าใจเองได้เหรอ 믿음으로만 가능한 거예요. มันเข้าใจหรือเป็นแบบนี้ได้เพราะความเชื่อ 그럼 특징이 뭐냐? แล้วลักษณะคืออะไร 쉬우면 아주 쉬워. ถ้าให้ง่ายก็ง่ายสุด 어려우면 ๆ แต่ถ้าให้ยาก 너무 어려워. 머리 아플 정도로 어려워. ยากมากยากจนถึงปวดหัว 근데 여러분 แต่ทุกท่าน 이 부활이 믿어지지 않아서 그걸 연구하는 사람들도 되게 많아요. มันมีคนนะคะที่ทำการวิจัยเกี่ยวกับในเรื่องของการเป็นขึ้นมาจากความตายแต่ไม่เชื่อก็เยอะมาก 부활이 사실이 아니라는 걸 연구하는 사람들도 있고 연구해서 박사가 된 사람들도 มี 많다니까요. คนที่เอาเรื่องนี้ค่ะการแบบว่าเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูเนี่ยไปทำการวิจัยค่ะแล้วก็ไม่ได้เชื่อแต่ไปทำการวิจัย แล้วก็เพื่อให้ตัวเองได้ปริญญาเอกก็มีเยอะมาก 주로 부활을 믿지 않는 사람들이 연구해서 박사가 된 사람들이 어느 나라에 많냐? 독일에 많다더라고. แล้วคนส่วนใหญ่นะคะที่เอาเรื่องนี้ไปวิจัยแต่ตัวเองไม่เชื่อ แต่เอาเรื่องนี้ไปเพื่อให้ตัวเองได้ปริญญาเอกเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ที่ไหนอยู่เยอรมัน 여러분 반대로 생각을 해보세요. ให้เราลองคิดกลับกัน 부활이 안 믿어져서 그걸 연구해. อ่ะไม่เชื่อในเรื่องของการที่พระเยซูฟื้นคืนพระชนหรือเป็นขึ้นมาจากตายแต่ไปศึกษาไปวิจัย 그래가지고 거기다가 박사까지 돼. แล้วถึงขั้นที่วิจัยจนถึงขั้นที่ตัวเองเนี่ยได้รับปริญญาเอก 그럼 그 된 얘기는 doktor. 뭐예요? นั่น 그걸 หมายความ 가지고 ว่า 가르친다는 거 아니에요? หมายความว่าพอเขาได้เป็นด็อกเตอร์เขาก็จะเอาเรื่องนี้แหละไปสอนถูกไหม 아니 인생을 살아도 어떻게 그렇지? ในชีวิตเนี่ยการใช้ชีวิตนั้นก็เป็นแบบนั้นได้ 부활을 안 믿는 그걸 연구해서 แต่เขาไม่ได้เชื่อในการที่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตาย แต่ก็เอาเรื่องเนี้ยไปวิจัยไปศึกษา 박사가 돼가지고 ให้ตัวเองได้ปริญญาเอก 그걸 사람들한테 가르치고 거기에 제자를 만들어. แล้วก็เอาเรื่องเนี้ยไปสอนคนอื่น ถึงขั้นที่มีลูกศิษย์ของตัวเอง 세상에서는 뭐 뛰어나다 그럴 수 ในโลก 있겠지요. อาจจะมองเขาแล้วยกย่องเขาว่าโอ้เขาแบบยิ่งใหญ่ 근데 하나님 보시기에는 แต่ในสายพระเนตรพระเจ้าล่ะ 신착은 죄요, 저주요, 재앙이요, 지옥이에요. เขาเป็นคนที่บาปจริง ๆ เป็นคนที่อยู่ในคำสาปแช่งอยู่ในหายนะแล้วต้องตกนรก 어떻게 인생 중에 그런 인생이 있냐고. แล้วในชีวิตเนี่ยทำไมมีชีวิตแบบนี้ 유다파인가 봐, 유다파. เหมือน 바론 유다파. เป็นฝั่งของยูดาสอิสคาริโอตเลย 아니 어떻게 인생이 돼도 ทำไมชีวิตถึงกลายมาเป็นขนาดนั้นได้ 여러분 박사인데 어떤 박사냐? 부활을 안 믿는 박사 되고 싶어요? เราล่ะเราไม่ใช่ด็อกเตอร์แต่ว่าถ้าเราจะเป็นด็อกเตอร์เราอยากเป็นด็อกเตอร์ที่ไม่เชื่อในการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูเหรอ 여러분 박사 안 하고 부활을 믿는 자리에 믿으려고 하는 자리에 있는 것만 해도 จ 감사해야 ริงๆเรา 돼요. ต้องขอบคุณแล้วถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นพยายามเป็นด็อกเตอร์แต่เราอยู่ในที่ที่เราสามารถเชื่อในการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูได้ 그래서 오늘 본론을 통해서 우리가 다시 확인하면요. งั้นเดี๋ยวเราจะยืนยันกันอีกครั้งหนึ่งผ่านทางเนื้อหา 하나님의 시작 예수예요. พระเยซูผู้เป็นจุดเริ่มต้นของพระเจ้า 오늘 9장 1절에 나와 있는 말씀이 뭐죠? วันนี้ค่ะในข้อที่1พระเจ้าในข้อที่1บอกว่าอะไร 배에 오르셨다 그랬어요. บอกว่าพระเยซูเสด็จลงเรือนะคะ 그리고 배에 오르셔서 뭐 하셨죠? แล้วพระองค์ลงเรือไปแล้วพระองค์ทำอะไร 건너가셨어요. ข้ามฟาก 그리고 본 동네에 이르셨다 그랬어요. ไปยังบ้านไปยังเมืองของพระองค์ 아니 뭐 특별한 거 없잖아요. ซึ่งถ้าเราอ่านดูคือไม่ได้มีเรื่องไหนที่พิเศษเลยถูกไหม 그냥 배에 오르셨어요. พระองค์เสด็จไปที่เรือ 배 타고 건너가셨어요. แล้วพระองค์ก็ขึ้นเรือหลังจากนั้นก็ข้ามฟากไป 그
그 목적지에 가셨어요. แล้วไปถึงที่หมายที่พระองค์ไป 이게 뭐지? 뭐 아무것도 아닌데? คือถ้าเราแค่ดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันไม่มีอะไรพิเศษเลย 근데 이게 왜 성경에 기록됐지? แต่ทำไมพระคัมภีร์ต้องเอามาบันทึกไว้ 물론 본 동네가 어디냐 이거에 대해서 좀 많은 해석이 있어요. แน่นอนถ้าเป็นเรื่องของเมืองของพระองค์เนี่ยในส่วนนี้ก็อาจจะมีบทวิจัยหรือว่าการค้นคว้าค่อนข้างเยอะหน่อย 나는 이걸 준비하면서 무슨 생각이 들었냐? แต่ขณะที่อาจารย์กำลังเตรียมนะคะเทศนานี้อยู่อาจารย์คิดอะไรรู้ไหม 아, 누구나 할 수 있는 일이에요. อาจารย์เห็นเลยว่าเรื่องเนี้ยที่พระเยซูทำก็ใครๆก็ทำได้ 배에 오를 수 있고 ก็อาจจะไปที่เรือก็ได้ 나도 저기 사무이 가다 보면 배에 올라가니까 เหมือนที่อาจารย์ไปสมุยอาจารย์ก็ต้องไปนั่งเรือก็ต้องลงเรือ 그럼 그 수라타니에서 사무이로 건너가니까 เพราะอะไรเพราะจะต้องข้ามจากฟากที่เป็นฟากสุราษฎร์ไปที่สมุยไปที่เกาะก็ต้องลงเรือ 그 목적지인 그 사무이에 도착하니까 แล้วก็ต้องไปถึงที่เป้าหมายก็คือสมุยเกาะสมุย 여러분 ฉะนั้นทุกท่าน 예수님이 움직이신 거 하나하나가 ในทุกการขยับเขยื้อนนะคะในทุกอิริยาบถของพระเยซู 이야기가 되고 กลายมาเป็นเรื่องราว 역사가 되고 กลายมาเป็นประวัติศาสตร์ 그 사람 살리는 거가 되는 거예요. แล้วก็กลายมาเป็นเรื่องที่กอบกู้ผู้คน 우리의 관심사가 예수 안에 있다? ถ้าเกิดว่าความสนใจของเราอยู่ในพระคริสต์ 그럼 우리의 삶이 그런 거예요. ชีวิตของเราก็จะเป็นเหมือนกับของพระองค์ 우리가 그냥 사는 것 같지요? เราอาจจะดูเหมือนเราใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อย 그 삶이 예수님과 관계 없으면 แต่ถ้าชีวิตในชีวิตเรื่อยเปื่อยของเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพระเยซู 세상의 이야기인데 มันก็จะกลายเป็นเรื่องของโลก 내 삶이 그리스도와 관계 있고 그리스도를 향한 중심이 함께하면 แต่ถ้าเกิดว่าชีวิตของเราเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับพระคริสต์แล้วมีพระคริสต์เป็นความสนใจเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรา 그리스도께서 움직이신 모든 것이 역사가 된 것처럼 เหมือนกับทุกอิริยาบถของพระเยซูคริสต์ที่กลายมาเป็นประวัติศาสตร์ 믿는 자가 하는 건 모든 게 역사가 되는 거예요. เราที่เป็นผู้ที่เชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากระทำสิ่งเหล่านั้นก็จะกลายมาเป็นประวัติศาสตร์เช่นกัน 내가 지난 금요일 날 토요일 날 합쳐해가지고 한양에 갔다 왔잖아요. ก็คืออาจารย์นะคะวันศุกร์เสาร์อาจารย์ได้ไปหาดใหญ่มาไป 우리 ทำภาร 거기 กิจ 마이전 도사님이 거기 사역하고 แล้ว 계시잖아요. ที่นั่นเป็นที่ที่ผู้ช่วยศรีบานไม้นะคะได้ทำภารกิจอยู่ 마이전 도사님이 엄마가 편찮으셔가지고 한양으로 갔을 때 แล้วตอนที่ไปที่หาดใหญ่นะคะตอนที่คุณแม่ของผู้ช่วยศรีบานเนี่ยป่วย 처음에 거기서 혼자 예배 드리니까 ในตอนแรกๆเนี่ยผู้ช่วยศรีบานไม้ก็นมัสการอยู่คนเดียว 그것도 비디오로 드리니까 แล้วก็แบบว่าทำนมัสการผ่านวิดีโอด้วยนะคะออนไลน์ 좀 힘들었던가 보더라고. แล้วอาจารย์คิดว่าน่าจะลำบากเห็นว่าลำบากนะคะ 그래서 전화했어요. ยากลำบากอาจารย์ก็เลยโทรไปหา 혼자 예배 드리기가 그런데 เพราะว่าเห็นแล้วว่านมัสการอยู่คนเดียว 다른 교회를 나갈까요? 아니면 어떻게 할까요? 하고 전화가 왔더라고. ก็เลยมีการคุยกันค่ะว่าเอายังไงดีจะไปคริสตจักรอื่นดีไหมหรือว่าจะให้แบบเหมือนเป็นนมัสการแบบออนไลน์แบบนี้ 얼마든지 그 주변에 있는 교회 있으면 가라. อาจารย์ก็เลยตอบไปว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้ามีคริสตจักรอยู่บริเวณรอบๆเนี่ยก็ลองไปก็คือไปให้ไปแถวคริสตจักรนั้นดู 그러나 개인적으로 분명히 하나님이 너를 그곳에 보낸 이유가 เพราะ 있으니까 อะไรเพราะพระเจ้ามีเหตุผลสำหรับพระองค์แล้วแน่นอนที่ส่งผู้ช่วยศรีบานไม้เนี่ยไปที่นั่น 한번 네가 너로부터 혼자 사역을 งั้น 시작해봐라. ให้ลองดูเลยเริ่มต้นจากตัวของเธอเองเนี่ยให้เริ่มพันธกิจดูที่นั่น 우선 예배에 힘을 얻고 แต่ก็ขอให้ได้รับกำลังจากการนมัสการ 주변의 현장을 밟아라. แล้วก็ลองไปเหยียบย่ำในทุ่งนานั้นที่อยู่รอบๆข้างดู 기도해서 어떤 게 나은 것인지 인도받아라. แล้วก็ให้อธิษฐานนะแล้วรับการทรงนำว่าแบบไหนจะดีกว่ากัน 또 결단을 했더라고. แล้วหลังจากนั้นก็ผู้ช่วยศรีบานไม้ก็ตัดสินใจ 혼자 계속 예배 드리면서 ในขณะที่ถวายนมัสการอยู่คนเดียวแบบลำพัง 사역을 해보겠다고. ก็รู้สึกว่าอยากจะไปทำภารกิจ 시작했어요. แล้วก็เริ่มต้นจริงๆ 어떻게 시작했느냐? แล้วเริ่มยังไง 집 앞에 있는 그 공원 มีสวนสาธารณะที่อยู่ข้างบ้าน 거기 혼자 가서 왔다 갔다 했어요. ก็ไปคนเดียวนี่แหละไปแบบมาไปกลับเนี่ยอยู่คนเดียว 한두 명씩 애들이 보이기 시작한 거야. แล้วพอไปบ่อยๆ ก็เริ่มเห็นเด็กแบบเริ่มเห็นเด็กๆที่อยู่ที่นั่น 애들 불러가지고 이제 복음 전한 거지요. แล้วก็เริ่มเรียกเด็กๆเหล่านั้นมาแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐให้กับเด็กเหล่านั้น 한두 명씩 하니까 이제 6-7명 이렇게 모인 แล้ว 거예요. พอเริ่มจากคนไป2คนก็เริ่มเยอะขึ้นเป็น 5-6 คน 그러니까 그 주변에 커피숍을 크게 하는 사람이 있었어요. แล้วก็ที่แถวๆบริเวณตรงนั้นนะคะก็มีร้านกาแฟใหญ่อยู่กับร้านหนึ่ง 한두 번 하는 줄 알았더니 계속 하거든.
แล้วก็ตอนเนี้ยก็คือทำภารกิจกับเด็กๆอยู่ประมัน2-3 คน 계속해서 애들이 모이거든. แล้วเด็กๆเนี่ยก็อยู่รวมกันแบบนั้นน่ะอยู่ตลอด 그러니까 처음엔 그 주인이 이제 갖다 물을 갖다 준 거예요. แรกๆเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟค่ะก็เอาน้ำอะไรเงี้ยมาให้กับเด็กๆมา 그러더니만 나중에는 아예 자기가 어떤 건물을 조그맣게 하나 지었는 건물을 하나 졌는데 거기에 방 하나를 아예 내준 거예요. แล้วก็เขาเนี่ยมีเหมือนเป็นห้องที่เหมือนเขาเหมือนกับสร้างเอาไว้เขาก็เลยยกห้องนั้นห้องหนึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งให้เอาเด็กมานมัสการที่นั่น 그냥 공원에 갔어요. จริงๆแค่ไปสวนสาธารณะเอง 거기서 그냥 애들 만났어요. แล้วแค่ไปเจอกับเด็กๆที่นั่นเอง 거기서 그냥 복음 전한 แล้ว 거예요. แค่ไปประกาศข่าวประเสริฐที่นั่นเอง 그런데 하나님이 แต่พระเจ้า 그리스도와 함께 하니까 เพราะว่าเขาอยู่ร่วมกับพระคริสต์ 시작하신 พ 거예요. ระเจ้าทำการเริ่มต้นค่ะ 가서 보니까 พออาจารย์ได้ไปเห็น 어른들로부터 사역이 이제 이어졌더라고. พอเริ่มทำภารกิจกับเด็กก็เชื่อมโยงไปจนถึงภารกิจผู้ใหญ่ 여러분 앞으로 1년 후에 2년 후에 어떻게 변할지 두고 보시라니까요. งั้นเราลองดูเลยค่ะ ตัวเรา1 ปี 2 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงให้รอคอยดูเลย 현장에서 일어난 증거가 아니라 ไม่ใช่หลักฐานพยานที่มันเกิดขึ้นในทุ่งนา 예수님이 하시는 모든 게 하나님의 시작이라고 믿으면 แต่ถ้าเราเชื่อจริงๆว่าทุกอย่างที่พระเยซูคริสต์กระทำเนี่ยคือการงานของพระเจ้า 예수님의 모든 하시는 일이 역사가 되듯이 เหมือนกับทุกอย่างที่พระเยซูคริสต์ทำได้กลายมาเป็นประวัติศาสตร์ 그걸 믿는 자에게도 그런 역사가 일어나는 거예요. เราที่เป็นผู้เชื่อค่ะการงานแบบนั้นก็จะเกิดขึ้นกับเราเช่นกัน 또 오늘 중풍병자와 วันนี้นะคะ 사람들에 대해서 เกี่ยวกับคนง่อยนะคะแล้วก็บรรดาผู้คน 여러분 성경은 분명히 중풍병자와 사람들이라고 돼 있어요. ซึ่งในพระคัมภีร์บอกอย่างชัดเจนนะคะพูดถึงคนง่อยและบรรดาผู้คน 근데 많은 사람들이 이 얘기를 할 때는 중풍병자와 친구들이라고 얘기했으니까 แต่ว่าคนส่วนใหญ่มากมายเวลามาพูดเนี่ยเขาจะมาพูดว่าเป็นคนง่อยกับเหล่าเพื่อนๆของเขา 근데 성경의 기록은 친구가 아니라 사람들이 그냥 แต่ว่า 사람들. ที่พระคัมภีร์บันทึกค่ะไม่ได้พูดถึงคำว่าเพื่อนนะคะแต่พูดถึงผู้คนหรือบรรดาผู้คน 그 뭐라 그러지? 침상에 누웠다 그러잖아요. 침상에 แล้วก็บอก 누워. ว่าเขาเป็นยังไงคะเขานอนอยู่นะคะบนเตียงหรือว่าในที่ภาษาไทยบอกบนแค่นะคะแค่ 또 그 사람을 잃어서 작은 자라 그래요. แล้วพวกเขาเหล่านี้นะคะเรียกว่าเป็นคนเล็กน้อยนะคะกลุ่ม เฮ้ย คน 여기서 เล็กน้อย 우리가 알 수 있는 건 뭐냐면 침상에 누웠다. ที่เรารับรู้ได้ก็คือเขานอนอยู่นะคะนอนอยู่ 작은 자다. แล้วเขาเป็นผู้เล็กน้อย 이 얘기는 지금 현재 환경이 안 좋다는 거잖아요. เอาง่ายๆก็คือสภาพการตอนนี้ของเขาไม่ดีเท่าไหร่ 배경이 안 좋은 ก็คือ 거잖아요. เขาอยู่ในภูมิหลังที่ไม่ดีค่ะ 눈에 보이기에는 당연히 침상에 누웠고 작은 자라고 하니까 환경도 배경도 안 좋은 거지요. ที่ตามองเห็นเนี่ยก็คือทั้งเป็นคนที่นอนอยู่บนเตียงนะคะเป็นผู้ป่วยเนี่ยแล้วก็เป็นผู้ที่เล็กน้อยนะคะโดยที่ตาเห็นเนี่ยก็คือทั้งสภาพการแวดล้อมและภูมิหลังก็คือไม่มีอะไรดีเลย 근데 중요한 건 뭐예요? แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคืออะไร 그 주변에 รอบข้างเขาค่ะ 사람들이 있었다 이거예요. มีบรรดา 사람들. ผู้คนที่อยู่รอบข้างเขาที่อยู่ข้างๆเขา 어떤 사람들이냐? แล้วพวกเขาเหล่านี้เป็นใคร 예수님 보시기에 믿음이 있는 자들로 보인 거예요. เป็นคนที่พระเยซูคริสต์มองเห็นว่าเขาเหล่านี้คือคนที่มีความเชื่อ 그 믿음은 어떤 믿음이냐? แล้วความเชื่อเป็นความเชื่อแบบไหน 이 침상에 누운 작은 자를 보면서 긍휼히 여김을 보는 그런 사람들이 주변에 있었던 ก็คือ 거예요. มีบรรดาเพื่อนบ้านหรือคนรอบข้างเขาที่มีความเชื่อค่ะพระเยซูเห็นแล้วพระองค์ก็ทรงมีพระเมตตาต่อพวกเขา 이 얘기는 뭐냐? ซึ่งมันหมายความว่ายังไง 여러분들 진짜 환경은 หมายความว่าสภาพแวดล้อมที่แท้จริงของเราทุกคน 진짜 배경은 หรือภูมิหลังที่แท้จริงของเรา 다른 것보다도 사람들이 있느냐 없느냐예요. มันคือการที่ว่ามีใครอยู่ข้างเราไหมเนี่ยสำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่น 환경은 좋은데 내 주위에 믿는 사람이 없어. อย่างเช่น เรามีสภาพแวดล้อมของเราดีมาก แต่ไม่มีคนที่อยู่ข้างเราคนที่อยู่ข้างเราไม่มีใครเชื่อเลย 배경은 막 국회의원도 있고 막 저 경찰서장도 있고 높은 사람들이 있어. ภูมิหลังของเราเนี่ยมีทั้งสสมีทั้งนักการเมืองคนใหญ่คนโตเป็นภูมิหลังให้เราหมดเลย 근데 그게 예수님을 믿는 예수님의 긍휼과 하나님의 긍휼과 관계 없는 사람들이야. แต่ว่าผู้คนเหล่านั้นไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพระเมตตาของพระเยซูไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อไม่มีความเชื่อเลย 그건 여러분 ถ้าเป็นแบบนั้นทุกท่าน 좋은 환경, 좋은 배경이 될 수 있을지는 모르지만 มันอาจจะเป็นภูมิหลังหรือสภาพการแวดล้อมที่ดีก็ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ 미래가 기대가 되는 그런
배경 환경은 아니에요. แต่มันไม่ใช่ภูมิหลังค่ะแล้วก็สภาพแวดล้อมที่เราจะสามารถพึ่งพาได้ในอนาคตเลยสิ่งเหล่านี้ 내가 진짜 지금 처해져 있는 환경 중에 진짜 환경은 뭐냐? สภาพการที่แท้จริงของเราที่อยู่กับเราในตอนนี้คือสภาพการแวดล้อมแบบไหน 내가 비록 연약하고 부족하더라도 ถึงแม้เราจะอ่อนแอไปถึงแม้ว่าเราจะขัดสน 내가 다른 사람과 맺고 있는 인간관계예요. แต่สภาพแวดล้อมจริงๆของเราคือความสัมพันธ์ของเราที่มีกับคนอื่นคนรอบข้างของเรา 여러분 사람 사는 관계는요. นั้นความสัมพันธ์กับผู้คนค่ะทุกท่าน 예수님과 관계 있느냐예요. ความสัมพันธ์นั้นมีความเกี่ยวข้องกับพระเยซูคริสต์ไหม 이게 중요한 거예요. นี่ 이게. แหละคือเรื่องที่สำคัญ 그래서 여러분들이 우리는 이걸 보면서 중풍병자와 사람들을 보면서 우리가 깨달아야 되는 게 뭐냐? อะไรคือสิ่งที่เราต้องตระหนักผ่านทางวันเนี้ยที่เราเห็นเกี่ยวกับเรื่องของคนง่อยและผู้คนรอบข้างเขา 나의 참 환경과 참 배경은 인간관계 안에 있구나. เราจะต้องเห็นว่าสภาพการแวดล้อมกับภูมิหลังที่แท้จริงของเรานั้นมีอยู่ในความสัมพันธ์มนุษย์ 그래서 우리의 인간관계를 돌아봐야 นั้นเราถึง 돼요. ต้องกลับมาย้อนดูความสัมพันธ์มนุษย์ของเรา 우리 인간관계를 그리스도 안에서 새롭게 해야 แล้วเรา 된다니까요. จะต้องให้ความสัมพันธ์มนุษย์ของเราเนี่ยเริ่มต้นใหม่ภายในพระคริสต์ 근데 여기에 어떤 서기관들이 또 등장을 해요. แล้วต่อมาค่ะก็มีพวกธรรมจารย์บางคนนะคะที่ได้ถูกพูดถึง 서기관들은 뭐예요? 지도자급의 พวกธร 지도자급의 รมจารย์เนี่ยคือใครคือเหล่าบรรดาผู้นำค่ะผู้นำ 그 지도자급의 사람들이 예수님이 하시는 걸 보고 뭐라고 얘기해요? บรรดาเหล่าผู้นำทั้งหลายนะคะเมื่อเห็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำเนี่ยเขาว่ายังไง 제사함을 받으라 하니까 예수님이 พอพระเยซูคริสต์บอกว่าท่านเนี่ยได้รับการอภัยโทษบาปแล้ว 중풍병자를 향해서 예수님이 제사함을 받으라 하니까 พอพระเยซูคริสต์เนี่ยได้ตรัสกับคนง่อยบอกว่าลูกเอ๋ยเนี่ยได้รับการอภัยบาปแล้ว 하나님을 알고 율법을 알고 성경을 안 되는 서기관이라는 지도자급 사람들이 뭐라고 얘기했느냐? 신성을 모독한다는 거야. บรรดาผู้คนค่ะที่เป็นธรรมจารย์เนี่ยที่เขารู้จักกับพระเยซูที่เขาบอกว่าเขาเชื่อพระเจ้าเขาเชื่อในพระคัมภีร์เนี่ยเขาก็บอกว่าสิ่งที่พระองค์ทำเนี่ยเป็นสิ่งที่พระองค์แบบหมิ่นประมาทพระเจ้า 그러니까 예수님이 뭐라고 말씀하셔요? แล้วหลังจากนั้นพระเยซูคริสต์ตรัสกับพวกเขาว่ายังไง 그렇게 얘기하는 사람들을 보고 악하다 그러잖아요. พระเย 악하다. ซูบอกนะคะกับผู้คนที่เขาพูดแบบนี้ว่าเป็นพวกที่ชั่วร้ายค่ะชั่ว 그러니까 이 지도자급이라는 사람들이 한 말이 신성 모독을 얘기한 게 아니라니까는요. เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเหล่าธรรมจารย์เนี่ยที่พูดมาเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องของแค่หมิ่นประมาทพระเจ้า 신성 모독을 핑계 삼아서 진짜 이 사람들이 중요하게 생각하는 건 뭐냐? เขาแค่เอาเรื่องที่พระเยซูทำเนี่ยว่าเป็นการหมิ่นประมาทพระเจ้าเนี่ยมาเป็นข้ออ้างเฉยๆแต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาคิดยังไง 예수님의 그 능력을 보면서 เห็นฤทธานุภาพของพระเยซู 무엇을 걱정하고 무엇을 염려한 거냐? แล้วเขากลัวเรื่องอะไรเขาเป็นกังวลเรื่องอะไรเมื่อเขาเห็นพระเยซูกระทำแบบนั้น 자기들의 위치, 자기들의 경제를 걱정한 เขาเป็น 거예요. ห่วงกังวลเรื่องตำแหน่งของตัวเขาค่ะในเรื่องของเงินทองเศรษฐกิจของเขาเอง 자기들의 미래를 걱정한 เขา 거예요. กลัวเป็นห่วงอนาคตของตัวเอง 사람은 속일 수 있지만 예수님은 속일 수 없지요. ผู้คนอาจจะถูกหลอกค่ะแต่พระเยซูไม่ถูกหลอก 그러니까 예수님은 그 악한 서기관들을 보고 그런 뜻을 갖고 있는 서기관들을 보고 악하다고 하신 พระเยซู 거라니까요. ก็เลยรู้สิ่งที่อยู่ในใจของพวกเขาค่ะแล้วก็บอกกับพวกเขาไปว่าเจ้าคนชั่วร้ายไอ้พวกชั่วร้าย 여러분 정말로 악한 게 뭐죠? นั่นเราอะไรคือความชั่วร้ายที่สุดคะ 오늘 말씀에 뭐라 그랬어요? เพราะฉะนั้นวันนี้บอกเราว่าอะไร 일어나 걸어가라 제사함을 받아라. 어느 게 더 악한 것 같아요? จงลุกขึ้นเดินไปนะคะกับบาปต่างๆของท่านได้รับอภัยแล้วอันไหนง่ายกว่ากัน ในข้อที่ 여러분 일어나 걷는다. 5ลุกขึ้นเดินเถิด 다시 말해서 중풍병자가 그 육신의 병이 낫고 걸을 수 있다는 หรือ 거잖아요. พูดให้ฟังง่ายๆก็คือคนที่เป็นคนง่อยค่ะเขาสามารถลุกขึ้นได้แล้วก็สามารถเดินไปได้หรือ 여러분 หาย 내가 중풍병자라도 그렇지 내가 중풍병 걸렸다고 하면 가장 소원이 뭐예요? งั้นถ้าเกิดว่าเราเป็นคนง่อยถ้าสมมติตอนนี้ไม่เป็นแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนง่อยแล้วเราเนี่ยในสิ่งที่เราต้องการนั่นแหละเราต้องการอะไรที่สุด 누워 있는 중풍병자한테 소원이라면 이 병이 낫고 일어나 걸을 수 있는 게 소원이지요. ความหวังของคนง่อยค่ะที่นอนอยู่ความหวังของเขาคืออะไรก็คือการที่เขาลุกขึ้นได้เดินได้นั่นคือความหวังของเขา 근데 그거와 แต่เรื่องนี้การที่สามารถลุกขึ้นเดินได้กับ 제사함을 받는 거와 บาปได้รับการอภัย 어느 게 더 어려운 거고 어느 게 더 쉬운 거고 อันไหนยากกว่ากัน และอันไหนง่ายกว่ากัน 어느 게 더 가치 있는 거고 어느 게 더 가치가 없는 거예요. อันไหนดูมีค่ามากกว่ากันและอันไหนดูไร้ค่ามากกว่ากัน
눈으로 보기엔 당연히 누운 중풍병자가 일어나는 거지요. แน่นอนที่ตามองเห็นก็ต้องเป็นการที่คนง่อยลุกขึ้นเดินได้ต้องเป็นสิ่งนี้อยู่แล้ว 근데 중풍병자가 일어났다가 แต่เกิดว่าคนง่อยเนี่ยลุกขึ้นเดินได้แล้วจริง 걷는데 เดินแล้ว 영원히 걸어요? เขาจะเดินไปจนถึงนิรันดร์ได้ไหม 언젠간 또 죽는 วันหนึ่ง 거잖아요. เขาก็ต้องตายอยู่ดี 그거랑 กับ 죄사함을 받는다는 건 뭐예요? การที่เขาได้รับการอภัยโทษบาปหมายความว่ายังไง 아까 얘기했잖아요. 죄 싹은 เหมือน 사망이라. ที่อาจารย์ได้พูดไปนะคะว่าค่าจ้างของบาปคือความตาย 우리 인간이 반드시 죽는 이유가 뭐냐? เหตุผลที่มนุษย์เราต้องตายเนี่ยเพราะอะไร 죄 때문에 죽는 เพราะ 거예요. บาป 그 죄 사함을 받는다는 건 그럼 다른 말로 하면 뭐예요? งั้นการที่เราได้รับการอภัยบาปถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งแปลว่าอะไร 영원한 생명, 영생을 얻는 แปลว่าเราได้รับ 거잖아요. ชีวิตนิรันดร์ค่ะได้ชีวิตนิรันดร์ 그 영원한 생명을 얻는 걸 더 가치로 여기는 게 의로운 거고 그게 맞는 거지. งั้นการที่เราเห็นคุณค่าของชีวิตนิรันดร์และให้ความสำคัญกับสิ่งนี้คือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว 일어나 걸어가라는 그걸 따라가는 그게 악한 แล้ว 거지요. การที่เราเอาแต่ตามแค่การที่ว่าลุกขึ้นเดินได้นั่นแหละคือสิ่งชั่วร้าย 근데 지금 이게 이 서기관들의 생각이에요? แต่อันเนี้ยมันเป็นแค่ความคิดของธรรมจารย์หรือเปล่า 지금 우리의 มัน 모습이라니까. คือสภาพของเราใน 우리는 ปัจจุบัน 문제 생기면 그 문제만을 해결하기를 เวลา 원하잖아요. ที่ปัญหาเกิดขึ้นค่ะ เราก็แค่ต้องการให้ปัญหาได้รับการแก้ไข 그 문제의 근본 문제인 แต่ปัญหาที่มันเริ่มต้นมาคือปัญหาดั้งเดิมปัญหารากเหง้า 문제요 답이 뭐예요? 부활이지. ปัญหานั้นมีคำตอบคืออะไรคือการที่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตาย 문제는 부활을 안 믿는 게 문제고 แต่ปัญหาที่จริงของเราเนี่ยที่แท้จริงของเราคือการที่เราไม่ยอมเชื่อในการเป็นขึ้นมาจากความตาย 답은 부활을 믿는 게 답이에요. ถ้าเป็นอย่างนั้นคำตอบคืออะไร เชื่อในการเป็นขึ้นมาจากความตายนั่น 왜 แหละ 그 คือคำต 부활이 อบ 창조의 능력이고 생명이고 그게 믿음이 돼야 되는 거니까. ในการเป็นขึ้นมาจากความตายคืออะไร คือการทรงสร้างคือชีวิตและให้เราเชื่อสิ่งเหล่านี้ 그래서 우리 이런 권능이라는 게 뭐예요? งั้นสิทธิอำนาจเช่นนี้คืออะไร 이런 권능. สิทธิอำนาจเช่นนี้ 대사함이 임하게 하는 권능이요. คือสิทธิอำนาจค่ะที่อภัยโทษบาป 이 권능이 무리가 보고 두려워했던 거예요. แล้วเพราะฝูงชนเห็นสิทธิอำนาจเช่นนี้ พวกเขาก็เลยเกรงกลัว 왜냐? ทำไม 이 세상에서 할 수 없는 เพ 능력이라니까요. ราะมันเป็นฤทธานุภาพที่ไม่อาจหาได้จากโลกนี้ 이 땅에 누가 제사함을 해줄 수 있는 권능을 가진 사람이 ใน 있어요? โลกใบนี้มีใครบ้างคะที่มีสิทธิอำนาจในการให้อภัยบาปกับคนอื่น 똑같은 죄인이 어떻게 똑같은 죄인의 죄를 사해 줄 수 있어요? คนบาปก็เป็นคนบาปเหมือนกัน แล้วคนบาปจะสามารถให้อภัยบาปกันได้ยังไง 여러분 죄를 사함을 받았다는 거기에 하나님의 나라가 임한 거예요. การที่เราได้รับการอภัยโทษบาปค่ะณที่แห่งนั้นอาณาจักรของพระเจ้าจะมาตั้งอยู่ 세상의 나라와 하나님의 나라의 차이가 뭐예요? อะไรคือความแตกต่างกันระหว่างอาณาจักรของพระเจ้ากับอาณาจักรของโลก 세상의 나라엔 죄가 있는 거예요. อาณาจักรของโลกมีความบาป 하나님의 나라는 제사함을 받은 แต่ 거예요. อาณาจักรของพระเจ้าคือที่ที่ได้รับการอภัยโทษบาป 제사함을 받는 능력이 능력 중에 능력이요. 그래서 무리들은 두려워할 수밖에 없는 거예요. ฤทธานุภาพเหนือฤทธานุภาพคือฤทธานุภาพแห่งการอภัยโทษบาปเพราะแบบนี้ฝูงชนเห็นเขาจึงเกรงกลัว 그래서 여러분 죄가 없는 곳이 งั้น 천국이에요. ทุกท่านที่ไม่มีความบาปที่นั่นคือแผ่นดินสวรรค์ 그 죄가 없는 곳이 어떤 곳이냐? 그리스도가 통치하는 곳이 죄가 없는 곳이 거기가 하늘나라예요. ที่ไม่มีความบาปคือที่ไหนคือที่ที่พระเยซูคริสต์ทรงปกครองและที่นั่นแหละคือแผ่นดินสวรรค์ 이 권능은 แล้วสิทธิอำนาจเช่นนี้ 하나님이 사람에게 주신 คือ 거예요. สิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับมนุษย์ 더 정확하게 หรือ 얘기하면 ถ้าพูดให้ชัดเจนไปอีก 하나님이 사람들에게 주신 거예요. พระเจ้าประทานให้กับมนุษย์ค่ะให้กับผู้คน 어떤 사람들에게? แต่เป็นผู้คนเป็นมนุษย์แบบไหน 훌륭한 사람들에게, 착한 사람들에게? เป็นคนดีหรือเป็นคนที่ยิ่งใหญ่หรือเปล่า 아니요. ไม่ใช่ 부활을 믿는 사람들에게. บรรดาผู้คนที่เชื่อในการฟื้นคืนพระชน 제사함의 비밀을 아는 사람들에게. คนที่รู้จักความล้ำลึกของการอภัยโทษบาป 그러니까 이 사실을 깨달은 무리들이 เพราะแบบนี้ค่ะเราฝูงชนที่เขาตระหนักในเรื่องนี้ 하나님께 영광을 드릴 수밖에 없는 เขา 거죠. ถึงต้องถวายเกียรติแด่พระเจ้า 여러분 영광이라는 건요. งั้นทุกท่านคำว่าถวายเกียรติ 내가 잘한 것만 하나님한테 영광을 드리는 게 아니에요. ไม่ได้พูดถึงแค่ว่าสิ่งที่เราทำได้ดีเท่านั้นที่เราจะสามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ 내가 그리스도 안에 있으면서 나의 삶을 드리는 게 영광이에요. เพราะการถวายเกียรติแด่พระเจ้าจริง ๆ คือเราใช้ชีวิตอยู่ในพระคริสต์นั่นแหละคือการถวายชีวิตของเราแด่พระเจ้า
무슨 어떻게 우리가 잘하는 것만 영광 드릴 수 있어요? เราจะเอาแค่เรื่องที่เราทำได้ดีถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ยังไง 그리스도 안에 있는 나의 삶을 드리는 거요. เราต้องถวายชีวิตของเราที่อยู่ในพระคริสต์ 그건 다른 말로 하면 หรือถ้าพูดเป็นอีกค 나를 통해서 ำก็คือผ่านทางเรา 비록 연약할 수 있지만 อาจจะมีความอ่อนแอ 비록 순간순간 죄를 지을 수 있지만 อาจจะทำบาปบ้างเป็นบางครั้ง 그런 나를 통해서 แต่เราที่เป็นอย่างนั้นผ่านทางเรา 하나님한테 영광을 드리는 거예요. เราถวายเกียรติแด่พระเจ้า 여러분 아브라함이 믿음의 조상이잖아요. ทุกท่านอับราฮัมเป็นบิดาหรือเป็นบัมพบุรุษแห่งความเชื่อ 아브라함이 정말 믿음이 좋아서 믿음의 조상이 된 거예요. ถามว่าอับราฮัมมีความเชื่อดีเขาก็เลยได้กลายเป็นบิดาแห่งความเชื่อหรือเปล่า 하나님이 믿음을 우리한테 알려줄 때 가장 설명하기 적합한 사람이 아브라함이에요. คนที่สามารถอธิบายนะคะหรือว่าเวลาที่อธิบายถึงความเชื่อได้แบบดีที่สุด ตอนที่พระเจ้าพูดถึงความเชื่อก็คืออับราฮัม 일단 아브라함은 연약했다니까요. ในตอนนั้นค่ะอับราฮัมเป็นคนที่อ่อนแอ 세상적으로 봤을 때 실패했다니까요. ถ้ามองทางโลกเขาคือคนที่ล้มเหลว 그러니까 이 사람한테 뭐가 필요한 거냐? ดังนั้นเขาคนนี้ต้องการอะไร 세상을 이길 수 있는 สิ่งที่เอาชนะโลกได้ 믿음이 필요한 거예요. ความเชื่อค่ะเขาต้องการความเชื่อที่เป็นสิ่งที่เอาชนะโลกได้ 그래서 하나님이 아브라함을 선택한 거예요. เพราะแบบนี้พระเจ้าถึงเรียกอับราฮัม 그리고 아브라함은 우리가 보다시피 많은 연약함이 드러났잖아요. แล้วเหมือนที่เราเห็นนะคะชีวิตอับราฮัมแสดงออกถึงความอ่อนแอมากมาย 자기가 살기 위해서 아내를 갖다가 ภรรยาของเขาค่ะที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน 사촌 누이이긴 하지만 아. 동생이긴 하지만 동생이라고 얘기를 했어요. เขาไปโกหกค่ะบอกว่าภรรยาตัวเองเนี่ยเป็นน้องสาว 그런 연약함을 보였던 아브라함이 อับราฮัมที่แสดงออกถึงความอ่อนแอให้เราเห็นขนาดนั้น 진짜 하나님의 말씀이 들리고 เพราะเขาได้ยินพระวจนะของพระเจ้าจริง 예배가 드려지고 하니까 ๆเขาถวายนมัสการพระเจ้าจริง 변한 거잖아요. ๆ ในตอนนั้นเขาเปลี่ยนค่ะเขาถูกเปลี่ยน 롯을 통해서 이스마엘을 통해서 ผ่านทางโลดผ่านทางอิชมาเอล 결국은 이삭까지 드릴 수 있는 믿음이 있는 자로 변한 จน 거잖아요. ในท้ายที่สุดเขาเปลี่ยนเป็นคนที่มีความเชื่อที่สามารถถวายอิสอัคให้กับพระเจ้าได้ 이삭을 바치는 시험을 줄만 할 때가 되니까 하나님이 시험을 주시는 พอถึง 거잖아요. เวลาที่เขาพร้อมและที่จะถูกทดลองให้ถวายอิสอัคในตอนนั้นพระเจ้าทดลองเขาค่ะทดสอบเขา 하나님이 아브라함을 믿음으로 인도하셔서 믿음의 조상이 되게 하신 거지. พระเจ้าเป็นผู้นำอับราฮัมในเรื่องของความเชื่อแล้วก็ยกย่องเขาให้เป็นบิดาแห่งความเชื่อ 진짜 아브라함이 우리랑 다른 믿음을 갖고 있어가지고 믿음의 조상이 된 게 아니라는 มันไม่ใช่ 거예요. เพราะว่าอับราฮัมมีความเชื่อที่แตกต่างกับเราเขาก็เลยได้เป็นบิดาแห่งความเชื่อไม่ใช่เลย 그러니까 여러분들도 충분히 여러분들 가문에서 믿음의 조상이 될 수 있고 งั้นเราเพียงพอค่ะมีคุณสมบัติที่เพียงพอที่จะกลายเป็นบิดาหรือบรรพบุรุษแห่งความเชื่อที่อยู่ในสายตระกูลของเรา 여러분들이 살고 있는 고향 땅에서 믿음의 조상이 될 수 있고 เราอาจจะเป็นบิดาแห่งความเชื่อในพื้นที่บ้านเกิดของเราก็ได้ เพียงพอค่ะคุณสมบัติ 여러분들이 ของ 살고 เรา 있는 나라에서 조상이 될 수 있는 เราอาจจะเป็น 거예요. บรรพบุรุษแห่งความเชื่อในประเทศของเราที่เราอาศัยอยู่ในตอนนี้ก็ได้ 예수님조차도 แม้พระเยซู 하나님의 시작이 예수님이에요. จุดเริ่มต้นของพระเจ้าก็คือพระเยซู 그 우리의 시작도 แล้วจุดเริ่มต้นของเรา 예수님이에요. ก็ต้องเป็นพระเยซูเหมือนกัน 그 예수가 그리스도 될 때 เมื่อเราให้พระเยซูเป็นพระคริสต์ 이론이 아닌 실제. อันนี้ไม่ใช่ทฤษฎีแต่คือเรื่องจริงคือของจริง 여러분 하나님은 연약한 사람을 통해서 พระเจ้าค่ะผ่านทางคนที่อ่อนแอ 그 사람을 강한 자로 만들어서 쓰신 พระ 거예요. เจ้าสร้างเขาให้กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งและใช้เขา 처음부터 세상적으로 강한 자를 불러 쓰신 적이 พ 없어요. ระเจ้าไม่เคยนะคะเรียกคนที่แข็งแกร่งทางโลกมาอยู่แล้วแล้วก็มาใช้เลย 세상에서 강했던 그 바울조차도 연약하게 만들어서 하나님은 다시 사용하신 แม้ 거예요. แต่เปาโลที่ทางโลกมีความแข็งแกร่งอยู่แล้ว พระเจ้าก็ให้เขาอ่อนแอก่อน แล้วพระเจ้าก็สร้างให้เขาแข็งแกร่งแล้วถึงตอนนั้นพระเจ้าถึงจะใช้เขา 여러분 부활하신 첫 예수님을 만난 사람도 연약한 여자 막달라 마리아였어요. แม้แต่คนแรกนะคะผู้คนกลุ่มแรกที่ไปเจอกับพระเยซูคริสต์ที่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายก็คือคนที่อ่อนแอมากๆ คือผู้หญิงที่อ่อนแอคือมารีชาวมักดาลา 요한복음 20장 11절에서 18절에 보면요. ถ้าเราดูนะคะในพระธรรมยอห์นนะคะ 그 막달라 마리아는 ข้อที่11ถึง18 옛날에 7번 귀신이 들렸던 자예요. 7 귀신이 들렸던 자예요. ก็มารีชาวมักดาลาคนนี้นะคะเขาเคยเป็นคนที่ถูกผีเข้ามากว่า7 ครั้งค่ะ
그러니까 세상적으로는 실패할 만큼 실패한 연약할 만큼 연약했던 그 막달라 마리아가 เป็นเพียง 부활의 첫 증인인 거예요. เพียงแค่มารีนะคะที่ถ้าเปรียบความล้มเหลวก็คือล้มเหลวที่สุด ถ้าเปรียบเป็นความอ่อนแอก็คือคนที่อ่อนแอที่สุด แต่เขากลับได้กลายเป็นพยานกลุ่มแรกค่ะที่ได้เห็นถึงการที่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตาย 부활의 첫 증일 정도뿐만이 아니라 예수님이 승천하실 때 그 승천의 첫 증인이도 한 사람이 제자 사도가 아니라 귀신 7번 귀신 들렸던 여자 막달라 เรา 마리아였어요. ไม่ได้เป็นแค่พยานที่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายนะคะเขายังเป็นหนึ่งคนที่เป็นพยานว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นทรงเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ด้วย ไม่ใช่เหล่าอัครทูตไม่ใช่เหล่าสาวก แต่เป็นเขาที่เป็นคนที่อ่อนแอมากๆ เป็นเพียงแค่ผู้หญิงที่เคยถูกผีสิงมากว่า17 ครั้ง 이 땅엔 누가 진짜 강한 자냐? นั้นในโลกใบเนี้ยใครกันที่คือคนที่แข็งแกร่งจริง 여러분 부활이 창조의 능력이요 참 생명이라는 사실을 진짜로 믿는 자가 ๆ คนที่เชื่อจริงๆค่ะในการฟื้นขึ้นมาจากความตายของพระเยซู ว่าเป็นฤทธานุภาพของการทรงสร้างว่าเป็นชีวิตที่แท้จริง 진짜 강한 자 중에 강한 คน 자예요. ที่เป็นคนที่เชื่อคนแบบเนี้ยแหละคือคนที่แข็งแกร่งเหนือคนที่แข็งแกร่งทั้งหลาย 이 부활로 인해서 강한 자여야만이 มีเพียงแค่คนที่แข็งแกร่งโดยผ่านทางการเป็นขึ้นมาจากความตายนี้เท่านั้น 실제 여러분 문제 앞에서 사건 앞에서 흔들리지 않아요. ที่จะไม่หวั่นไหวและไม่สั่นคลอนต่อหน้าปัญหาและเหตุการณ์ต่าง 그렇지 않은 자들은요. ๆ ถ้าไม่เป็นแบบนี้แล้ว 여러분들 보시기에 아무리 훌륭하고 위대해도 ไม่ว่าที่เราเห็นจะเป็นคนที่โด่งดังหรือยิ่งใหญ่แค่ไหน 진짜 문제 앞에 가면 เขาเหล่านี้เมื่อไปอยู่ต่อหน้าปัญหา 반드시 흔들릴 수밖에 เขา 없어요. จะหวั่นไหวแน่นอน 그걸 여러분들이 믿으셔야 돼요. งั้นก็ขอให้เราเชื่อในเรื่องนี้ค่ะ 아무리 믿음의 의인이라고 했던 노아도 다니엘도 욥도 แม้แต่โนอาห์นะคะที่เป็นคนชอบทำในความเชื่อนะคะโยบหรือว่าแต่ดาเนียล 칼 앞에서 ต่อหน้าดาบ 맹수 앞에서 ต่อหน้าการสาบานการปฏิญาณ 전염병 앞에서는 ต่อหน้าโรคระบาดโรคร้าย 도망갔다 그랬다니까요. เขาเหล่านี้ก็ยังเป็นคนที่หนีค่ะหลบหนีไปหมด 그 사람들이 뭐를 갖고 있을 때, แต่พวกเขาเหล่านี้ตอนที่พวกเขามีอะไร 이 부활의 믿음을 갖고 있을 때 ตอนที่เขามีความเชื่อแห่งการเป็นขึ้นมาจากความตาย 사자굴 앞에 빠질 수 있고 เขาสามารถลงไปในถ้ำสิงโตได้ 풀무불 앞에 풀무불 속에 들어갈 수 있는 สา 거예요. มารถเข้าไปในเตาไฟที่ลุกโชนอยู่ได้ 우리의 능력으로가 아닌 ซึ่งไม่ใช่ฤทธานุภาพของเราเอ 부활을 ง 믿는 믿음으로만 가능한 거예요. แต่โดยความเชื่อที่เชื่อในการเป็นขึ้นมาจากความตายเท่านั้นที่กระทำแบบนี้ได้ 그래서 부활절에만 증거되는 부활의 믿음이 아니라 อย่าให้เป็นแค่ความเชื่อนะคะของเราที่เป็นพยานออกมาในวันแห่งการเป็นขึ้นมาจากความตายเท่านั้น 이 믿음이 저와 여러분들의 일상이 되시길 แต่ขอ 바랍니다. ให้ความเชื่อนี้ของเรากลายเป็นชีวิตประจำวันของเราด้วย 그래서 일상 속에서 승리하는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 และขอ 축복합니다. อวยพรทุกท่านในพระนามของพระเยซูคริสต์ที่เราจะได้รับชัยชนะในชีวิตประจำวันของเราตลอดทั้ง1 สัปดาห์ที่จะเข้ามา 하나님 ถาม 감사합니다. ร่วมกันค่ะแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ 우리에게 건능이 임하게 하시니 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้สิทธิอำนาจเช่นนี้กับเรา 우리에게 주신 건능을 믿음으로 사용하게 하여 ขอ 주옵소서. ให้เราที่จะใช้สิทธิอำนาจนี้ที่พระองค์ทรงให้มาเป็นความเชื่อของเรา 이 건능 속에 오직 그리스도만 드러나게 하여 ในสิทธิอำนาจ 주옵소서. นี้ขอให้เราสำแดงออกมาแค่เพียงพระเยซูคริสต์ผู้เดียวเท่านั้น 끝까지 지속적으로 쓰임 받는 귀한 분들 되게 하여 ขอให้เป็นบรร 주옵소서. ดาผู้คนที่ล้ำค่าทุกคนที่จะถูกใช้จนถึงที่สุด 예수 그리스도 이름으로 ในฐานะ 기도드립니다. คนในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน